โลกนี้มันไม่ได้มีแต่คนที่ซื่อสัตย์กับเราทุกคนไม่ได้มีแต่คนที่หวังดีและไม่ได้มีแต่คนที่อยากเห็นเราประสบความสำเร็จบางครั้งคนตรงหน้าเราอาจกำลังยิ้มแต่ในใจเขากำลังวางแผนอะไรอยู่บางครั้งคำพูดที่ดูอ่อนโยนอาจซ่อนมีดเล่มเล็กๆไว้ข้างหลังและถ้าเราไม่ทันเกมเราจะถูกดึงเข้าไปอยู่ในกับดักโดยไม่รู้ตัวแต่ผมอยากบอกคุณว่าเราไม่จำเป็นต้องกลายเป็นคนร้ายกาจเพื่อจะอยู่รอดในโลกที่เต็มไปด้วยเหลี่ยมคมสิ่งที่เราต้องการคือสติและจิตวิทยาที่เฉียบคมพอที่จะทำให้คนเหล่านั้นไม่อาจลากเราลงต่ำได้อีกต่อไปวันนี้เราจะมาเรียนรู้กับ5จิตวิทยาเอาชนะเหลี่ยมคนเทคนิคเล็กๆที่ดูเหมือนเรียบง่ายแต่ถ้าเข้าใจคุณจะเป็นคนที่ควบคุมเกมได้โดยไม่ต้องออกแรงแม้แต่น้อยเพราะในโลกที่ซับซ้อนคนที่นิ่งที่สุดมักเป็นคนที่ชนะเรามาพูดกันหัวข้อที่1อย่าใช้อารมณ์ง่ายเพราะคนที่ควบคุมใจตัวเองได้คือคนที่ควบคุมเกมได้อารมณ์เป็นเหมือนไฟที่ให้ความอบอุ่นแต่ก็เผาผลาญได้เช่นกันในทุกความขัดแย้งมันมักเริ่มจากเรื่องเล็กๆคำพูดบางคำการแสดงออกเล็กน้อยที่ทำให้หัวใจเราสั่นไหวและเมื่อเราปล่อยให้ไฟนั้นลุกลามมันจะเผาเราก่อนเสมอหลายคนเชื่อว่าการโต้กลับทันทีคือการแสดงพลังเสียงดังขึ้นน้ำเสียงแข็งกร้าวขึ้นเพื่อให้คนตรงหน้ารู้ว่าเราไม่ยอมแต่ในความจริงแล้วทุกครั้งที่เราโกรธเรากำลังยกอำนาจของใจเราให้เขาไปทีละน้อยผมเคยเห็นเหตุการณ์หนึ่งในที่ประชุมใหญ่หัวหน้าคนหนึ่งโดนทีมงานรุมตำหนิเขามีสิทธิ์ที่จะขึ้นเสียงเถียงกลับทันทีทุกคนรอคอยให้เขาระเบิดอารมณ์เหมือนที่ผู้บริหารคนอื่นๆทำเวลาโดนกดดันแต่เขาไม่ทำแบบนั้นเขานั่งเงียบมองแต่ละคนในห้องด้วยสายตาที่นิ่งสนิทรอให้ทุกเสียงรอบตัวเงียบไปเองก่อนพูดเพียงสั้นๆด้วยน้ำเสียงสงบสิ่งที่ทุกคนพูดผมฟังหมดแล้วแต่ผมอยากถามว่าถ้าเราเถียงกันจนไม่มีใครฟังใครเราจะไปถึงเป้าหมายได้จริงไหมทั้งห้องเงียบกริบทันทีความนิ่งของเขากลายเป็นแรงกดดันมหาศาลที่สะกดทุกคนไว้โดยไม่ต้องตะโกนแม้แต่คำเดียวแล้วทำไมเราต้องควบคุมอารมณ์เพราะทุกครั้งที่เราโกรธเราจะฟังน้อยลงมองน้อยลงและคิดน้อยลงอารมณ์ทำให้เราหลงเชื่อว่าการเอาชนะในตอนนี้คือชัยชนะที่แท้จริงทั้งที่บางครั้งมันอาจเป็นกับดักที่คนตรงหน้าวางไว้ให้เราเองคนที่สงบไม่ใช่คนที่อ่อนแอแต่คือคนที่มองเกมได้ไกลกว่าในหมากล้อมนักเล่นที่เก่งที่สุดจะไม่เคลื่อนไหวด้วยอารมณ์เขารอจังหวะเขาดูการเดินหมากของคู่ต่อสู้เขายอมเสียหมากเล็กๆเพื่อให้ได้ชัยชนะที่ใหญ่กว่าจำไว้เสมอคนที่โกรธก่อนคือคนที่เปิดเผยจุดอ่อนของตัวเองก่อนคนที่ตอบโต้ด้วยความสงบคือคนที่ทำให้คู่ต่อสู้เสียจังหวะข้อคิดปิดท้ายหัวข้อนี้อารมณ์ถ้าคุณควบคุมมันไม่ได้มันจะควบคุมคุณแต่ถ้าคุณสงบพอที่จะกุมมันไว้ได้คุณจะเป็นคนที่ควบคุมทั้งสถานการณ์หัวข้อที่2ฟังให้มากพูดให้น้อยคนที่ฟังเป็นคือคนที่ชนะใจคนอื่นได้เสมอเวลาคุณอยู่ในวงสนทนาเคยสังเกตไหมคนที่พูดมากที่สุดมักจะเป็นคนที่เสียไพ่ไปก่อนแต่คนที่ฟังเงียบๆกลับเป็นคนที่รู้ไพ่ของทุกคนการฟังมันไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะธรรมชาติของมนุษย์เราชอบที่จะตอบสนองมากกว่ารับฟังเราชอบแสดงออกว่าเรารู้มากกว่าจะยอมรับว่าเรายังไม่เข้าใจแต่ในเกมของชีวิตคนที่ฟังได้มากกว่าพูดน้อยกว่าคือคนที่ได้เปรียบที่สุดในเชิงจิตวิทยาคนเรามีจุดอ่อนอยู่อย่างหนึ่งคือเวลาที่เราพูดเรากำลังเปิดเผยความคิดความเชื่อและแม้แต่จุดอ่อนของตัวเองออกมาโดยไม่รู้ตัวแต่เวลาที่เราฟัง
เรากำลังสะสมข้อมูลและมองเห็นช่องว่างในจิตใจของอีกฝ่าย ลองนึกภาพการเจรจาธุรกิจใหญ่ๆคู่สนทนาที่พูดเยอะอธิบายทุกอย่างละเอียดอาจจะกำลังเปิดไพ่ให้เราเห็นทีละใบแต่คู่สนทนาที่นั่งฟังนิ่งๆกลับกำลังมองเกมทั้งหมดเห็นจุดแข็งจุดอ่อนและรอจังหวะโจมตีด้วยคำพูดเพียงไม่กี่คำเอลไลฟังมากกว่าพูดไม่ได้แปลว่าอ่อนแอแต่คือการเก็บพลังงานและควบคุมสนามคนจีนมีสุภาษิตว่าน้ำที่ลึกที่สุดมักไหลอย่างเงียบๆในชีวิตจริงก็เช่นกันคนที่ฟังเงียบๆมักจะเป็นคนที่รู้มากที่สุดเพราะเขาให้พื้นที่ให้คนอื่นได้พูดแล้วเก็บทุกอย่างเป็นข้อมูลเพื่อตัดสินใจในเวลาที่เหมาะสมตัวอย่างจริงผมเคยเห็นเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งโดนหัวหน้าตำหนิแบบไม่เป็นธรรมต่อหน้าทีมแทนที่เขาจะรีบแก้ตัวหรือสวนกลับเขาเลือกที่จะเงียบฟังจนหัวหน้าพูดจบจากนั้นเขาตอบเพียงสั้นๆด้วยน้ำเสียงเรียบๆว่าผมเข้าใจความกังวลของคุณแต่ขอเวลาผมอธิบายหลังประชุมได้ไหมครับผมคิดว่าผมมีข้อมูลบางอย่างที่อาจช่วยคลายข้อสงสัยนี้ได้วันนั้นทั้งทีมมองเขาด้วยสายตาที่เปลี่ยนไปเพราะเขาไม่ได้แค่ฟังแต่เขาควบคุมอารมณ์และวางเกมได้อย่างเหนือชั้นข้อคิดสำคัญจากหัวข้อนี้ทุกคำพูดที่เราพูดออกไปเหมือนลูกศรที่ยิงแล้วไม่มีวันกลับมาแต่ทุกการฟังคือการรวบรวมลูกศรของคนอื่นให้เราพร้อมเมื่อถึงเวลาที่ต้องยิงจริงคนที่พูดมากคือคนที่เปิดไพ่ให้คนอื่นเห็นแต่คนที่ฟังมากคือคนที่ถือไพ่ของทุกคนในมือบทสรุปการพูดให้น้อยไม่ได้หมายถึงการเงียบตลอดเวลาแต่หมายถึงการพูดในเวลาที่คำพูดของเรามีพลังมากที่สุดจงให้โอกาสตัวเองได้ฟังคนอื่นก่อนเพราะเสียงที่ดังที่สุดในห้องไม่ได้หมายถึงเสียงที่ทันพลังเสมอไปหัวข้อที่ 4 รู้แต่ทำตัวเหมือนไม่รู้เพราะคนที่ฉลาดที่สุดคือคนที่ไม่อวดว่าตัวเองฉลาดหลายคนเชื่อว่าการแสดงความรู้แสดงความเก่งคือหนทางที่จะทำให้คนอื่นยอมรับแต่ในความจริงแล้วคนที่ฉลาดจริงกลับเลือกที่จะซ่อนคมไว้ใต้ฝักดาบและทำตัวเหมือนคนธรรมดาที่ไม่มีอะไรต้องระวังผมอยากเล่าเรื่องของเพื่อนคนหนึ่งเขาทำงานในสายการตลาดเป็นคนที่รู้แทบทุกอย่างเกี่ยวกับเทรนด์ใหม่ๆคู่แข่งและจุดอ่อนของตลาดแต่ในการประชุมเขามักจะนั่งเงียบเหมือนคนที่ไม่รู้เรื่องอะไรเขาปล่อยให้คนอื่นพูดนำเสนอไอเดียกันเต็มที่พวกเขาอาจจะคิดว่าเขาเฉยชาหรือไม่มีไฟแต่จริงๆแล้วทุกคำพูดทุกการเคลื่อนไหวในห้องนั้นเขาเก็บรายละเอียดไว้หมดจนกระทั่งถึงเวลาที่ทีมเจอวิกฤตหนักและไม่มีใครตอบคำถามของหัวหน้าได้เขาจึงพูดขึ้นมาด้วยน้ำเสียงนิ่งๆว่าจริงๆผมเคยวิเคราะห์เรื่องนี้ไว้แล้วนะครับและนี่คือ3ทางเลือกที่เราน่าจะใช้แก้เกมได้ทั้งห้องเงียบกริบวันนั้นเขาไม่ได้แค่แสดงให้คนอื่นเห็นว่าเขารู้แต่เขากุมเกมของทั้งสถานการณ์ไว้ในมือทำไมต้องทำตัวเหมือนไม่รู้ในเชิงจิตวิทยามนุษย์มีนิสัยอย่างหนึ่งคือเรามักจะป้องกันตัวเองจากคนที่ดูฉลาดเกินไปหรือเก่งเกินไปถ้าคุณแสดงว่าคุณรู้ทุกอย่างตั้งแต่ต้นคนอื่นอาจจะเริ่มระวังตัวหรือแย่กว่านั้นพวกเขาอาจจะเริ่มวางกับดักให้คุณสะดุดแต่ถ้าคุณทำตัวเหมือนไม่รู้คุณกำลังให้พื้นที่ให้คนอื่นแสดงออกเปิดไพ่ของตัวเองออกมาโดยที่เขาไม่รู้เลยว่าคุณกำลังอ่านเกมของเขาอยู่ตลอดเวลาไม่ให้คนอื่นรู้ว่าคุณคิดอะไรอยู่ลองนึกถึงแม่น้ำที่สงบนิ่งมันดูเรียบง่ายแต่จริงๆแล้วข้างใต้กำลังไหลแรงแค่ไหนไม่มีใครเห็นมนุษย์ที่ฉลาดที่สุดก็เป็นแบบนั้นเขารู้มากแต่เขาจะไม่พูดทุกอย่างที่รู้เขาเลือกที่จะใช้ความรู้ในจังหวะที่คมที่สุดดาบที่คมที่สุดคือดาบที่ถูกชักออกมาแค่ครั้งเดียวแต่เปลี่ยนทั้งเกมได้ลองดูตัวอย่างจากประวัติศาสตร์ในสมัยสามก๊กมีตัวละครที่ชื่อว่าสุมาอี้
เขาเป็นคนที่รู้ทุกอย่างทั้งกลยุทธ์ทหารและการเมืองแต่เขาไม่เคยเปิดเผยความรู้ของตัวเองต่อหน้าคนอื่นเขาทำตัวเหมือนขุนนางแก่ๆธรรมดาที่ไร้พิษไร้ภัยหลายครั้งศัตรูดูถูกเขาคิดว่าเขาอ่อนแอแต่เมื่อถึงเวลาที่เขาต้องลงมือซูมาอี้กลับชิงชัยชนะครั้งใหญ่เพราะเขารู้ข้อมูลของศัตรูทั้งหมดขณะที่ศัตรูไม่รู้เลยว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่ข้อคิดจากหัวข้อนี้คนที่บอกทุกอย่างที่รู้คือคนที่หมดเปลือกไวที่สุดแต่คนที่เก็บความรู้ไว้แล้วปล่อยออกมาในเวลาที่เหมาะสมคือคนที่ได้เปรียบทั้งเกมจงรู้ทุกอย่างแต่ทำเหมือนไม่รู้อะไรเลยเพราะศัตรูที่ประมาทคุณคือศัตรูที่แพ้ตั้งแต่ยังไม่ทันสู้บทสรุปการทำตัวเหมือนไม่รู้ไม่ใช่การโกหกแต่เป็นการป้องกันตัวเองจากโลกที่เต็มไปด้วยเหลี่ยมมุมจงใช้ความเงียบเป็นเกราะใช้ความรู้เป็นดาบแล้วลงมือในเวลาที่คมที่สุดเพราะเกมของชีวิตไม่ใช่การแสดงว่าเราเก่งแค่ไหนแต่คือรู้ว่าเมื่อไหร่ควรเปิดไพ่ที่ดีที่สุดหัวข้อที่ 5 อย่าเปิดเผยจุดอ่อนเพราะเมื่อศัตรูเห็นรอยร้าวเขาจะโจมตีคุณตรงนั้นมนุษย์เราล้วนมีจุดอ่อนทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นความกลัวความไม่มั่นใจหรือแม้แต่เรื่องที่เราอยากปกปิดที่สุดแต่สิ่งสำคัญไม่ใช่ว่าคุณมีจุดอ่อนหรือไม่มันคือการที่คุณจะปกป้องมันยังไงไม่ให้ใครใช้มันเป็นอาวุธย้อนกลับมาทำร้ายคุณผมเคยเจอคนทำงานเก่งคนหนึ่งเขาเป็นหัวหน้าทีมที่ทุกคนเคารพเขาชอบพูดกับผมว่าอย่าให้ใครรู้ว่าคุณกลัวอะไรเพราะวันหนึ่งถ้าเขาต้องการจะกดคุณเขาจะเล็งตรงจุดนั้นวันหนึ่งเขาพลาดงานใหญ่และมีคนในทีมแอบพูดลับหลังว่าเขานี่แหละอ่อนแอที่สุดแต่เขากลับยืนต่อหน้าทุกคนด้วยสีหน้าสงบแล้วพูดเพียงว่าผมรู้ว่าผมผิดพลาดและผมจะทำให้มันถูกต้องไม่มีใครกล้าโจมตีต่อเพราะเขาไม่เปิดช่องว่างไม่แสดงความสะเทือนใจออกมาเลยทำไมการปิดจุดอ่อนจึงสำคัญในเชิงจิตวิทยามนุษย์มีแนวโน้มที่จะทดสอบขอบเขตของกันและกันถ้าเขารู้ว่าคุณกลัวอะไรหรือไม่มั่นใจในจุดไหนเขาจะใช้มันเพื่อทำให้คุณเสียสมดุลยิ่งคุณแสดงความอ่อนไหวออกไปมากเท่าไหร่พวกเขายิ่งรู้ว่าต้องโจมตีตรงไหนตัวอย่างจากประวัติศาสตร์ในสมัยสามก๊กกวนอูแม้จะเป็นขุนพลที่กล้าหาญแต่เขากลับพลาดท่าเพราะความหยิ่งทะนงและความเชื่อใจคนผิดเมื่อเขาถูกล้อมเมืองเขาแสดงอารมณ์โกรธออกมาชัดเจนจนศัตรูจับไต่ได้และใช้ความใจร้อนของเขาเป็นกับดักแต่ถ้าเรามองที่ซูมาอี้กลับตรงข้ามเขาซ่อนความคิดไว้เงียบๆไม่มีใครรู้ว่าเขาหวาดระแวงหรือวางแผนอะไรอยู่ทำให้ไม่มีใครหาช่องโจมตีได้สำเร็จชิล 3 เทคนิคปกป้องจุดอ่อนของตัวเอง 1. ฝึกความนิ่งเวลาถูกกดดันให้ฝึกหายใจลึกๆแล้วพูดช้าลงเพื่อไม่ให้เผยความรู้สึกจริง 2. รู้จักขอบเขตอย่าเล่าเรื่องส่วนตัวหรือจุดอ่อนให้กับคนที่คุณยังไม่ไว้ใจ 3. ใช้จุดอ่อนให้เป็นจุดแข็งถ้ามีเรื่องที่ทำให้คุณกลัวให้เรียนรู้และพัฒนาจุดนั้นจนมันไม่ใช่รอยร้าวอีกต่อไปข้อคิดสำคัญจากหัวข้อนี้คุณไม่จำเป็นต้องเป็นคนไร้จุดอ่อนแต่คุณต้องเป็นคนที่ไม่มีใครใช้จุดอ่อนของคุณเล่นงานได้จงทำให้ศัตรูเห็นแค่กำแพงไม่ใช่รอยร้าวในหัวใจคุณบทสรุปโลกนี้ไม่ใจดีกับคนที่เปิดเผยทุกอย่างง่ายเกินไปถ้าคุณอยากเอาตัวรอดอยากเอาชนะเหลี่ยมคนคุณต้องฝึกเป็นคนที่อ่านเกมได้แต่ไม่ให้ใครอ่านเกมของคุณได้แสดงพลังให้โลกเห็นแต่เก็บความเปราะบางเอาไว้กับตัวเองนี่คือวิถีของคนที่อยู่เหนือเกมไม่ว่าในงานในความสัมพันธ์หรือในสนามชีวิตจริงทั้งหมดที่เราคุยกันวันนี้ไม่ใช่แค่เทคนิคไม่ใช่แค่ยุทธวิธีแต่เป็นกระจกที่สะท้อนให้เราเห็นว่าในโลกที่เต็มไปด้วยเหลี่ยมมุมของผู้คนการเอาตัวรอดไม่ได้แปลว่าคุณต้องเป็นคนร้ายกาจหรือเล่นเกมสกปรกกว่าใครแต่คือการเรียนรู้ที่จะควบคุมตัวเองและอ่านใจคนอื่นให้ขาด
คนที่ควบคุมใจตัวเองได้คือคนที่อยู่เหนือทุกสถานการณ์คนที่รู้ว่าเมื่อไหร่ควรพูดและเมื่อไหร่ควรเงียบคือคนที่ควบคุมพลังในห้องนั้นทั้งหมดและคนที่ซ่อนจุดอ่อนของตัวเองไว้ได้คือคนที่ไม่มีใครล้มได้ง่ายๆผมอยากให้คนจำไว้ว่าชีวิตไม่จำเป็นต้องชนะทุกเกมแต่คุณต้องไม่แพ้เพราะอารมณ์ของตัวเองก่อนจากกันมาทำคำถามนี้ครับวันนี้เราเสียพลังไปกับการต่อสู้ที่ไม่จำเป็นกี่ครั้งเรายอมให้คนอื่นอ่านเกมของเราออกง่ายเกินไปหรือเปล่าและถ้าวันนี้ต้องเจอกับเกมจิตวิทยาอีกคุณพร้อมหรือยังที่จะเป็นคนที่สงบที่สุดในห้องแชร์ประสบการณ์ของคุณให้ผมฟังในคอมเมนต์เคยเจอคนที่พยายามเล่นเกมกับคุณไหมแล้วคุณรับมือยังไงใครที่คอมเมนต์มาผมจะเข้าไปอ่านทุกข้อความและเราจะเติบโตไปด้วยกันแล้วเจอกันใน EP 2 เพราะเกมจิตวิทยาที่ลึกยิ่งกว่านี้กำลังรอคุณอยู่จงเป็นคนที่นิ่งที่สุดแต่คมที่สุดในเกมของชีวิต